สวัสดีค่ะพบกับฝนอีกแล้วนะคะในรายการ How to ในช่องผู้การสลิงนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝนก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำบล็อกใส่หนังสือน่ารักกันนะคะค่ะฝนก็จะรีไซเคิลนะคะบล็อกนะคะบล็อกนี้ได้มาจากบล็อกที่ใส่ผ้าปูที่นอนนะคะนานแล้วค่ะบล็อกนี้ค่ะแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะคะก็มีกระดาษ A4 4 แผ่นนะคะบล็อก